สวัสดีครับเพื่อนๆครับคลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับอีกมุมหนึ่งของแหนแดงนะครับซึ่งมันอาจจะประสบปัญหาถ้าเพื่อนๆก่อนเลี้ยงแล้วไม่ศึกษานะครับวันนี้ครูมีข้อมูลดีๆมาฝากครับนี่คือแหนแดงที่ครูเลี้ยงไว้เป็นแม่พันธุ์นะครับตอนนี้ถ้ามาดูใกล้ๆจะสังเกตว่าเขากำลังประสบปัญหาอย่างนี้นะครับคือจะมีสีน้ำตาลออกมาตรงกลางของกอแหนแดงอย่างนี้นะครับนี่อย่างนี้เลยนะครับเห็นไหมนะครับนี่เกิดเป็นสีน้ำตาลขึ้นมาอย่างนี้ทั่วไปเลยอย่างนี้เนี่ยเกิดจากอะไรนะครับจริงๆแหนแดงแม่พันธุ์ที่ครูเลี้ยงไว้ในกระมังชุดนี้กำลังงามสวยมากแต่แล้วทีนี้สภาพปกติจะเป็นอย่างไรไปดูทางนู้นครับนี่คือบ่อแหนแดงที่อยู่ในสภาพปกตินะครับซึ่งอุดมสมบูรณ์มากแล้วก็กำลังเจริญงอกงามออกเป็นชั้นเลยนะครับแล้วก็เขียวไม่มีส่วนที่เป็นสีน้ำตาลนะครับเดี๋ยวครูจะเอามาเปรียบเทียบกันให้ดูนี่ครับทางด้านซ้ายมือของครูเนี่ยจะเป็นแหนแดงที่มีปัญหานะครับส่วนทางด้านขวามือของครูยังเป็นสีเขียวปกติออกขึ้นชั้นปกตินะครับแต่ส่วนอื่นๆก็ยังเหมือนปกติเพราะตอนนี้มันเพียงแค่อาการเริ่มต้นนะครับสาเหตุเกิดจากอะไรเดี๋ยวไปคุยกับครูครับและอีกอาการหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นกับแหนแดงดูบ่อนี้ครับบ่อนี้เนี่ยดูเผินๆก็เหมือนกับไม่มีอะไรผิดปกติทีนี้จากการสังเกตของครูเองนะครับก็คือลักษณะของใบของเขานะส่วนหนึ่งโอเคละเริ่มจะเป็นสีน้ำตาลส่วนหนึ่งจะสังเกตว่าใบไม่ใหญ่เท่าที่ควรนะครับการขึ้นชั้นไม่ดีเท่าที่ควรอันนี้เกิดจากสาเหตุอะไรเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับอย่างส่วนแรกเนี่ยคือแหนแดงที่มีส่วนสีน้ำตาลอยู่ตรงกลางนะครับหรืออาจจะเป็นค่อนข้างแดงแล้วแหละส่วนขอบใบก็ค่อนข้างจะออกขาวนะครับส่วนจะมีส่วนสีเขียวก็คือนิดๆหน่อยๆนะครับนี่จากสังเกตตรงนี้นะมันเกิดจากการที่อาหารน้อยเกินไปทำไมถึงรู้ว่าอาหารน้อยเกินไปเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนครับแหนแดงบ่อนี้ครูไม่ได้เจาะให้น้ำล้นออกนะครับซึ่งเนื่องจากว่าปริมาณดินก็สูงพอสมควรเหลือระดับน้ำประมาณ 15-20 เซนก็โอเคแล้วก็เลยไม่เจาะแต่บังเอิญช่วงนี้ฝนตกชุกฝนตกลงมาแล้วเนี่ยด้านบนส่วนนี้นะครับโซนนี้ไม่มีหลังคาคลุมดังนั้นเนี่ยน้ำฝนก็จะตกลงไปในกระมังแล้วก็จะล้นออกมาได้ชะล้างเอาอาหารที่แหนแดงมีอยู่เนี่ยล้นออกมาด้วยหรือการเว้นว่างจากการให้อาหารนะครับการให้อาหารแหนแดงเนี่ยหลังจากที่แหนแดงครบอายุแล้วเนี่ยก็ควรจะตักออกไปแล้วก็ควรจะเติมอาหารเข้าไปอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งอาหารของแหนแดงทางนู้นเลยครับถังนี้เนี่ยเป็นถังน้ำมูลวัวนะครับซึ่งครูแช่มูลวัวเอาไว้1คืนแช่ไว้ในถุงอย่างนี้ใส่ผ้ามุ้งไว้แบบนี้เราก็จะได้น้ำมูลวัวสีเข้มๆประมาณแบบนี้นะครับเมื่อเราจะนำมาใช้ก็เอาภาชนะมาตักใส่เลยก็จะได้น้ำมูลวัวสีเข้มประมาณอย่างนี้นะครับแล้วเราก็เอาไปเติมลงในบ่อได้เลยนะครับกระมังละประมาณ1 ลิตรนะครับโดยประมาณเติมลงไปได้เลยอย่างนี้นะอย่างนี้เลยนะครับและรวมทั้งถังอื่นๆด้วยเทลงไปผ่านมุ้งได้เลยนะครับทางนู้นก็เช่นกันนี่เป็นการเติมอาหารให้นะครับเพื่อให้แหนแดงมีอาหารมากขึ้นเดี๋ยวต่อจากนี้ครูก็คงจะต้องตักออกไปตากแล้วครับต้องรอแดดสักนิดนึงนะครับทีนี้ส่วนกระมังที่แดดน้อยทำยังไงก็อย่างที่ว่านะครับช่วงนี้ไม่มีแดดเลยมีเมฆทั้งวันเลยปกคลุมมาหลายวันแล้วก็จะเกิดเป็นจากสาเหตุธรรมดานี้ครับแล้วก็รวมทั้งอาหารด้วยที่เราก็จะต้องนำมาเติมอย่างน้อยเนี่ยสัปดาห์ละครั้งนะครับก็แล้วแต่ปริมาณมากน้อยของแหนแดงนะครับว่าถ้ากระมังเล็กก็ลดปริมาณของอาหารลงนิดนึงนะครับทีนี้ในส่วนของแดดที่น้อยเกินไปเนี่ยเราจัดการไม่ได้นะครับเพราะเนื่องจากว่าสภาพอากาศมันเป็นอย่างนี้ก็ต้องให้มันเป็นไปอย่างนี้ก่อนนะครับถ้ามีปัญหามากกว่านี้ก็ค่อยว่ากันนะทีนี้ส่วนถ้าแดดมากเกินไปทำยังไงครับนู่นครับกางแสแลนขึ้นไปนะครับอย่างชุดนี้มีผ้าพลาสติกซึ่งสามารถป้องกัน UV ได้ระดับหนึ่งนะครับประมาณ 50% นะก็ยังช่วยให้แหนแดงในกระมังส่วนนี้ยังพอที่จะมีการลดความรุนแรงของแสงได้นะครับแต่ตรงนี้มันก็เหมือนกันแหละเพราะว่าสภาพแสงที่น้อยลงนะครับสังเกตว่าสีมันจะค่อนข้างซีดไปนิดนึงนะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงที่มีแดดออกมาก็จะเขียวขึ้นมาเองนะครับอาหารพร้อมแล้วแดดเรียบร้อยแล้ว
ปัญหาต่อไปก็คือปริมาณปุ๋ยที่มากหรือน้อยเกินไปก็มีผลต่อการเจริญเติบโตของแหน่แดงนะครับถ้าการให้ปุ๋ยที่มากเกินไปก็แหน่แดงอาจจะตายได้นะครับอาจจะออกเป็นสีแดงหรือไหม้ไปเลยนะครับคือไหม้นะเป็นเน่าตายแบบนี้ไปเลยนะครับแต่อีกส่วนหนึ่งเพื่อนๆหลายท่านถามว่าให้ปุ๋ยโดยใช้มูลวัวหว่านลงไปเลยได้ไหมหว่านลงไปได้นะครับมาดูตรงนี้ว่าได้แล้วดีหรือไม่ดีนะครับครูมีให้เปรียบเทียบว่าถ้าหว่านลงไปเลยจะเป็นแบบนี้นี่คือปุ๋ยที่หว่านลงไปที่หน้าของแหน่แดงเห็นไหมครับมันไม่จมแล้วมันก็ไปติดอยู่ที่ใบแล้วมันก็ทำให้ใบไหม้ได้หรือก็อาจจะแหน่แดงเราก็จะไม่สวยนะครับมีความสกปรกนะก็ต้องมานั่งตีเพื่อให้มันจมอีกนั่นแหละนั้นเพื่อนๆก็พิจารณาเองแล้วกันนะครับว่าจะใช้ปุ๋ยแบบปุ๋ยแห้งหว่านเลยหรือจะใช้เอาไปหมักน้ำก่อนไม่ใช่หมักเอาไปแช่น้ำก่อนสัก1 คืนแล้วก็เอามาเทอย่างไหนน่าจะดีกว่ากันนะครับดังนั้นการให้มูลวัวแห้งเนี่ยครูจึงแนะนำว่าควรที่จะเก็บแหน่แดงออกจากบ่อให้หมดซะก่อนแล้วก็เริ่มนับ1 ใหม่โดยการให้มูลวัวแห้งลงไปแล้วก็ไปกวนน้ำนะครับเพื่อให้น้ำกับดินแล้วก็มูลวัวเนี่ยเข้าไปในส่วนของภาชนะที่เราใช้เลี้ยงแหน่แดงแล้วเราจึงค่อยเอาแหน่แดงลงมาปล่อยอย่างนั้นจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วก็ใช้เวลาไม่เกิน14 วันสามารถที่จะตักแล้วก็เอานำไปให้ประโยชน์กับพืชได้เลยโดยตรงหรือเอาไปให้ประโยชน์กับสัตว์ได้โดยตรงได้เลยนะครับก็โดยสรุปนะครับวิธีรับมือกับปัญหาแหน่แดงที่ท่านเลี้ยงไว้หรือคิดจะเลี้ยงเนี่ยก็จะมีปัญหาคร่าวๆอย่างนี้แหละครับถ้าเกิดว่าปัญหาที่เกิดจากแสงน้อยก็เพียงแต่ย้ายพื้นที่ในการเพาะแหน่แดงเนี่ยเอาไปหาพื้นที่ที่มีแดดพอที่จะเลี้ยงแหน่แดงได้นะครับอยู่ประมาณ 50% ถ้าแดดแก่เกินก็ทำแสแลนหรือว่าทำหลังคามุงให้เกิดการพรางแสงได้อย่างน้อย 50% นะครับปัญหาที่2ก็คือเรื่องของโรคหรือแมลงที่มารบกวนเราก็เพียงแต่ทำมุ้งปิดนะครับอันนี้ครูทำมุ้งไว้แล้วถาวรนะครับก็เอามาปิดครอบไว้ช่วยได้บ้างนะครับช่วยได้บ้างระดับหนึ่งมันก็มีอาจจะเล็ดรอดไปบ้างนะครับก็หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือใช้น้ำส้มควันไม้นะครับในการฉีดพ่นนะครับน้ำส้มควันไม้เนี่ยจะช่วยได้ทั้งป้องกันแมลงแล้วก็ช่วยได้ทั้งในการเป็นอาหารเสริมของแหน่แดงได้นะครับก็ใช้วิธีฉีดพ่นไปทั่วๆให้เกิดกลิ่นนะครับซึ่งแมลงก็อาจจะไม่ชอบแต่บางแมลงบางชนิดมันก็อาจจะดื้อยานะครับที่จะมาลงยังไงก็จะมาไข่มากินของเรานะครับวิธีการฉีดพ่นน้ำส้มควันไม้นะครับก็โดยอัตรา1 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ1 ลิตรนะครับฉีดพ่นไปให้เป็นละอองฝอยๆทั่วๆนะครับระยะการฉีดก็ช่วงแรกๆถ้าหากว่ามีแมลงมารบกวนก็อย่างน้อย 1-2 วันครั้งหรือฉีดพ่นทั่วๆไปเนี่ยก็ประมาณ5 วันครั้งหรือสัปดาห์ละครั้งก็สุดแท้แต่นะครับแต่ว่าขอให้มีความสม่ำเสมอในการดูแลให้อาหารก็ดีในการฉีดพ่นป้องกันก็ดีนะครับถ้าเกิดกรณีอาหารพร่องก็เติมอาหารนะครับด้วยการเราแช่น้ำมูลวัวไว้1 คืนแล้วก็นำมาเติมอย่างน้อยกระมังหนึ่งก็ประมาณสัก1 ลิตรนะครับเติมเรื่อยๆอย่างน้อย7 วันครั้ง7 วันครั้งเนี่ยจริงๆมันก็เป็นอาหารเสริมนะครับ7 วันหรือ14 วันเนี่ยเราก็สามารถสร้างหรือตั้งบ่อใหม่ได้แล้ววิธีการก็ง่ายๆนะครับโดยการนำน้ำมูลวัวเนี่ยมาเติมหรือเมื่อกี้ที่ครูแนะนำไปแล้วว่าถ้าหากว่าจะล้างบ่อใหม่เลยเนี่ยก็สามารถนำมูลวัวแห้งนะคลุกเข้าไปกับดินแล้วก็เติมน้ำเข้าไปได้นอกจากนี้นะครับเรายังสามารถที่จะให้ฮอร์โมนไข่เพื่อเป็นการบำรุงใบนะครับเพื่อให้ใบเขาเขียวสดแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงได้นะครับอีกส่วนหนึ่งที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆให้เอามาเติมก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยจะช่วยตรึงไนโตรเจนที่มีอยู่นะครับรวมทั้งดึงไนโตรเจนในอากาศเพื่อให้ไปผสมอยู่ในรากของแหน่แดงได้นะครับหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องครูสวัสดิ์พาทำไปเรื่อยด้วยครับเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆจากช่องครูครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ